ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวโรงแรมที่บางแสนวันนี้เรามาพักที่บางแสนโอ้โรงแรมหรูมากเลยดีนะคะก็อันนี้ก็เปิดเพลงไว้นะค่ะก็จะมาทัวร์ห้องกันเลยสวัสดีค่ะโอเคจะมาทัวร์ห้องกันเลยไปดูกันเลยอันนี้นะคะเป็นทีวีแล้วก็เป็นลิ้นชักอันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะมีถั่วให้ด้วยนะคือดีอ่ะแล้วรู้สึกมืดแล้วก็อันนี้ก็เป็นแก้วอันนี้เป็นนี่นะคะตู้เย็นโหตู้เย็นดูแพงมากอันนี้เป็นระเบียงแล้วก็เป็นนี่เลยเบาะนะคะแล้วเขาก็จะมีเป็นนี่เลยกระจก Hey girls นะคะแล้วก็เป็นรูปภาพอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็มีที่นั่งให้ด้วยนึกว่าจะล่วงซะแล้วอันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ Hello everybody Hey hey heyนะคะอันนี้ก็เป็นนี้นะคะลูกว่านกตัวแรกอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะโอ้โหเมื่อกี้อาจเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะนี่ก็เป็นท่านานี่ดูได้นะคะไม่ดูไม่ได้นะแล้วก็จะนี่เป็นระเบียงมันติดกระหาดเลยนะคะก็นี่หมีน้องหมีน้อยอันนี้เอามาเองนะจากบ้านนะดูแขกรับเชิญนะคะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย see you again